นี่ค่ะทำอะไรทำข้าวทำกับข้าวตัดแดงสากกระเบือนี่หาแต่ใดมาสากกระเบือเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ยทำข้าวดิทำกับข้าวอะไรทำข้าวใส่ลงไปใส่ลงไปดอกไม้แม่ก็หมดแล้วมั้งเนี่ยแม่บอกทำข้าวแป๊บไหนมันมีอะไรหลอกงาอ้าวไม่เอานะอย่าทำของแม่อย่างนี้จับพละอย่าดึงเล่นนี้เฮ้ยพอแล้วพละนะ ไปนั่งเล่นตรงนี้มาพอแล้วเอายกมาเลยยกมาหมดเลยไปพอแล้วไปเรามาเลยไปนี่มาทางนี้ตรงร่มนี่นั่งลงที่เนี้ยถ้าบอกว่าจะปลูกแล้วไม่ตำเลยจะปลูกแล้วเลยตำเลยมันโขกหัวตัวเองนั่นแหละ